สวัสดีครับอัปเดตข่าว Apple ครับมาเริ่มจากข่าวเรื่องของยอดขายกันก่อนมันมีรายงานบอกว่า Apple Watch มียอดขายเติบโตขึ้น 21% ในไตรมาสแรกปี 2026 Counterpoint Research รายงานข้อมูลว่า Apple Watch ยังคงเป็นสมาร์ทวอทช์นะครับที่ขายดีที่สุดในโลกโดยมียอดจัดส่งเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 21% นะครับในไตรมาสแรกของปี 2026 นี้เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้ามาดูตลาดโดยรวมของสมาร์ทวอทช์กันก่อนนะครับโดยรวมเนี่ยรายงานเผยว่าเติบโตขึ้นเพียง 4% เท่านั้นในช่วงเวลาเดียวกันทำให้ Apple เจ้าเดียวนะครับสามารถครองส่วนแบ่งตลาดได้มากถึง 23% นะครับมาดูแบรนด์อื่นกันครับหัวเว่ยเนี่ยยังคงรักษาตำแหน่งที่2นะครับไว้ได้อยู่มียอดจัดส่งเพิ่มขึ้นประมาณสัก 12% นะครับมีส่วนแบ่งตลาดโดยรวมอยู่ที่ 17% ส่วน Xiaomi นะครับมียอดจัดส่งเพิ่มขึ้น 9% ขณะที่ iMove นะครับเติบโตขึ้น 2% โดยทั้ง2แบรนด์เนี่ยยังคงรักษาส่วนแบ่งตลาดในระดับใกล้เคียงกันไว้ได้ซึ่งกลับกันกับ Samsung นะครับที่เป็นผู้ผลิตใหญ่รายเดียวที่เจอปัญหายอดขายตกอย่างหนักโดยยอดจัดส่งเนี่ยลดลงมากถึง 28% แล้วก็ส่วนแบ่งตลาดลดลงอยู่ที่2หน่วยของเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าสูงมากๆหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Apple ขาย Apple Watch ได้ดีนะครับรายงานเผยว่ามาจากยอดขายของตัว Apple Watch SE 3 นะครับที่ราคาเข้าถึงง่ายขึ้นมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เก่งขึ้นมากๆเลยสามารถจับผู้ใช้ที่อยากได้สมาร์ทวอทช์เครื่องใหม่เข้ามาสู่ Ecosystem ของ Apple ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับรายงานเผยว่าราคาเฉลี่ยของสมาร์ทวอทช์เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก 6% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าโดย Counterpoint Research เขาอธิบายว่าปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ราคาของสมาร์ทวอทช์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากการใส่เซ็นเซอร์สุขภาพเข้าไปในตัวเครื่องมากขึ้นรวมถึงเทคโนโลยี AI ด้วยแล้วก็ความต้องการสมาร์ทวอทช์ในระดับพรีเมียมตลาดเนี่ยเกิดใหม่มากๆเลยนะครับในตลาดใหญ่อย่างอินเดียแม้ต้นทุนหน่วยความจำที่เพิ่มขึ้นนะครับจะกระทบตลาดสมาร์ทโฟนนะแต่ว่ารายงานเผยว่ากระทบน้อยกว่าตัวสมาร์ทวอทช์ทำให้สมาร์ทวอทช์เนี่ยยังอยู่ในภาวะที่ต้นทุนไม่ได้สูงมากนะครับCounterpointเผยว่าเนื่องจากต้นทุนชิ้นส่วนโดยรวมของสมาร์ทวอทช์ยังต่ำกว่าสมาร์ทโฟนอย่างมีนัยสำคัญนะครับทำให้ผู้ผลิตสมาร์ทวอทช์สามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ง่ายกว่าแล้วก็ลดความเสี่ยงจากการปรับขึ้นราคาชิ้นส่วนได้น้อยกว่าด้วยยอดขาย iPhone เพิ่มขึ้น 10% ส่วนทางตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวมที่หดตัวลงในช่วงกลางปี 2026 นี้Counterpoint Research เจ้าเดิมนะครับรายงานข้อมูลว่ายอดขาย iPhone ทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าในช่วงกลางปี 2026 โดยตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในช่วงตลาดสมาร์ทโฟนที่ยังคงเจอปัญหาภาวะชะลอตัวโดยยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกโดยรวมเนี่ยลดลง 8% นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าCounterpoint Research รายงานข้อมูลว่าข้อมูลที่เขารายงานไปนะครับเป็นสัปดาห์ที่ 9 ติดต่อกันแล้วที่ตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกเนี่ยหดตัวลง Apple และหัวเว่ยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่เพียง2รายเท่านั้นนะครับที่สามารถเพิ่มยอดขายได้ในช่วงเวลาดังกล่าวหัวเว่ยเนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้น 23% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าซึ่งถือว่าเป็นอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดนะครับในกลุ่มผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายใหญ่โดย Counterpoint Research มองว่าทั้ง Apple แล้วก็หัวเว่ยเนี่ยสามารถรับมือสภาวะตลาดที่ท้าทายได้ดีกว่าคู่แข่งรายอื่นส่วนผู้ผลิตรายใหญ่อื่นๆเนี่ยเจอปัญหากันหมดเลยนะครับมาดูกันก่อน Samsung เนี่ยลดลง 1% Oppo ลดลง 10% Xiaomi ลดลง 17% แล้วก็ Vivo ลดลง 19% ขณะที่แบรนด์อื่นๆที่นอกเหนือจากนี้โดยรวมแล้วมียอดขายลดลงถึง 19% Counterpoint Research รายงานข้อมูลว่าแม้แบรนด์สมาร์ทโฟนใหญ่ๆเนี่ยเขาได้จัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายในจีนนะครับแล้วก็รวมถึงอินเดียที่เป็นตลาดใหญ่ก็ยังทำไม่ได้นะครับไม่สามารถกระตุ้นความต้องการของผู้ซื้อได้สาเหตุสำคัญมาจากภาวะขาดแคลนหน่วยความจำนะครับที่ยังคงเกิดขึ้นในทั่วอุตสาหกรรมของสมาร์ทโฟนทำให้ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนหลายรายเนี่ยจำเป็นต้องปรับกลยุทธ์ด้านราคาแล้วก็การวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใหม่Counterpoint Research รายงานข้อมูลว่าขณะนี้เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับว่าราคาหน่วยความจำจะยังคงอยู่ในระดับสูงในตลอดปี 2026 นี้ส่งผลให้ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ยต้องปรับแนวทางในการดำเนินธุรกิจใหม่ Counterpoint Research เผยว่าผู้ผลิตหลายรายเนี่ยได้ปรับกลยุทธ์ใหม่นะครับอย่างเช่นการปรับขึ้นราคาสมาร์ทโฟนการเลื่อนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่การลดต้นทุนการผลิตอย่างเข้มงวดนะครับการลดสเปคหรือว่าฟีเจอร์บางส่วนในอุปกรณ์บางรุ่นแล้วก็บริหารจัดการช่องทางจำหน่ายเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแม้ Apple และหัวเว่ยจะสามารถเติบโตส่วนทางตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวมนะครับแต่ภาพรวมของอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนเนี่ยถือว่าเจอแรงกดดันมากๆในเรื่องของต้นทุนแล้วก็หน่วยความจำที่สูงขึ้นความต้องการซื้อที่ชะลอตัวดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะครับที่ปีนี้จะซบเซามากๆเลยเรื่องของสมาร์ทโฟนข่าวต่อมาครับทีมคุกเผยว่าสินค้า Apple จะแพงขึ้นเนื่องจากต้นทุนชิปแล้วก็หน่วยความจำสูงขึ้นทีมคุก CEO ของ Apple นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ The Wall Street Journal นะว่าบริษัทต้องปรับราคาสินค้าขึ้นเพื่อชดเชยต้นทุนหน่วยความจำแล้วก็ความจุตัวเครื่องที่พุ่งสูงขึ้นอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่า Apple ไม่สามารถแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเพียงลำพังได้อีกต่อไปแล้วก็ต้องส่งผ่านส่วนหนึ่งนะครับไปยังราคาสินค้า
หรือผลักดันไปยังผู้บริโภคนั่นเองทีมคุกไม่ได้บอกว่าสินค้าตัวไหนจะถูกขึ้นราคาบ้างแต่ว่าแนวโน้มที่มากที่สุดนะครับก็คือ iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max รวมถึง iPhone Ultra ที่จะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนปี 2026 นี้นะครับซึ่งราคาเนี่ยอาจจะแพงกว่า iPhone 17 Pro iPhone 17 Pro Max ค่อนข้างพอสมควรเลยส่วนราคา iPad แล้วก็ Mac เนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นราคาในเวลาอันใกล้นี้ด้วยนะครับ The Wall Street Journal เนี่ยรายงานข้อมูลว่า Apple จะต้องปรับราคาอุปกรณ์ขึ้นเป็นอย่างมากเลยเพื่อรักษา margin กำไรไว้นะครับขณะที่บริษัทวิจัยชื่อว่า Tech Insight เนี่ยประเมินว่า Apple ต้องทำให้ iPhone 18 Pro มีราคาแพงขึ้นประมาณ$270เพื่อรักษา margin ของกำไรให้มันมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ Apple ได้ปรับราคาของ Mac mini ไปแล้วโดยใช้วิธีการตัดตัวเริ่มต้นลงนะครับจากราคาเดิมอยู่ที่$599หากไปซื้อณตอนนี้นะครับ Mac mini ตัวชิป M4 ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่$799นั่นเองและ Apple เองก็ได้ยกเลิกสเปคของตัว Mac mini แล้วก็ Mac Studio บางตัวนะครับในสเปคสูงหลายรายการเพราะว่าชิปไม่เพียงพอต่อการจำหน่ายนั่นเองทีมพวกบอกว่า Apple มีปัญหามากนะครับเกี่ยวกับชิปแล้วก็หน่วยความจำแต่ชิปความจุเนี่ยก็มีปัญหาเช่นกันมีซัพพลายที่น้อยลงนะครับขณะที่ผู้บริโภคเนี่ยต้องการอุปกรณ์มากขึ้นแล้วก็ผู้ผลิตหน่วยความจำเนี่ยส่งผ่านการขึ้นราคาครั้งใหญ่มาให้ Apple เองโดย Apple นะครับจะใช้เงินสดนะครับเพื่อเพิ่ม Memory Supply แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับว่าเขาจะทำยังไงบ้างอย่างไรก็ตามทีมพวกเขาระบุชัดเจนนะครับว่า Apple ไม่ได้มีแผนในการสร้างโรงงานผลิตชิปผลิตหน่วยความจำแล้วก็ผลิตชิปความจุด้วยตัวเองโดยที่ทีมพวกเนี่ยเขาบอกว่าเราทำทุกอย่างไม่ได้แต่ว่าเรารู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรแม้ผู้ผลิตชิปความจุรายใหญ่อย่าง Samsung SK Hynix แล้วก็ Micron จะเพิ่มกำลังการผลิตก็ตามแต่ว่ากำลังการผลิตส่วนใหญ่เนี่ยถูกจัดสรรให้กับการผลิตชิปสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับส่งผลให้ชิปสำหรับอุปกรณ์ผู้บริโภคอย่างเช่นสินค้า Apple อย่าง iPhone เนี่ยยังคงน้อยกว่าการผลิตชิปสำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั่นเองทำให้ตัวชิปเนี่ยขาดแคลนส่งผลให้ต้นทุนของชิปเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยในขณะที่ Apple เองนะครับก็ต้องเพิ่มแรมในอุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้รองรับฟีเจอร์ AI ใหม่ๆโดยทีมคุกเขาได้เปรียบเทียบสถานการณ์ชิปขาดแคลนครั้งนี้ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เขาไม่เคยเห็นเลยนะครับในสาขาไหนๆมากว่า40ปีต่อจากข่าวเมื่อกี้เลยนะครับรายงานเผยว่า iPhone 18 Pro อาจมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่$1,399หรือว่ามากกว่านั้นหลังจากที่ทีมคุกเขายืนยันนะครับว่า Apple เตรียมปรับขึ้นราคาสินค้าหลายรายการจากต้นทุนชิ้นส่วนที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ The Wall Street Journal ได้วิเคราะห์ว่า iPhone 18 Pro อาจมีราคาเริ่มต้นสูงถึง$1,399หรือว่ามากกว่านั้นโดยตัวเลขดังกล่าวนะครับเป็นการปรับขึ้นครั้งใหญ่เลยเมื่อเปรียบเทียบกับ iPhone 17 Pro ที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่$1,099ทีมคุกยอมรับนะครับว่า Apple ไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบจากต้นทุนชิปแล้วก็ต้นทุนชิ้นส่วนที่เพิ่มขึ้นสูงได้เมื่อถูกถามว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยจะขึ้นราคาบ้างทีมคุกเองก็ตอบสั้นๆนะครับว่าเราคงกำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่คาดว่า Apple จะเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในเดือนกันยายนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ Apple เปิดตัว iPhone 18 Pro หรือว่า iPhone รุ่นใหม่นั่นเอง The Wall Street Journal ได้ร่วมกับบริษัทวิเคราะห์ต้นทุนนะครับอย่าง Tech Insight นะประเมินว่า iPhone 18 Pro เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นอย่างน้อย$1,299แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยราคา$1,399จะเป็นราคาที่เหมาะสมซะมากกว่าการประเมินดังกล่าวเนี่ยอ้างอิงจากต้นทุนชิ้นส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับได้แก่แรมพื้นที่จัดเก็บข้อมูลระบบกล้องรุ่นใหม่รวมถึงต้นทุนการผลิตโดยรวมพร้อมมีการคำนวณจากอัตรากำไรนะครับที่ Apple มักรักษาไว้ในผลิตภัณฑ์ระดับโปรแม้ Apple จะไม่เปิดเผยรายละเอียดกำไรของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าข้อมูลจาก Tech Insight เนี่ยระบุว่า iPhone 17 Pro ราคา$1,099มีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยประมาณ 47% แล้วก็หาก Apple ต้องการรักษาอัตรากำไรตัวนี้ไว้นะครับต้นทุนของ iPhone 18 Pro เนี่ยจะทำให้ Apple จะต้องตั้งราคาอยู่ที่ประมาณสัก$1,371แต่ว่าตัวเลขกลมๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ครับจะอยู่ที่$1,399นั่นเองครับหาก iPhone 18 Pro ราคาเริ่มต้นอยู่ที่$1,399นะครับรุ่น Pro Max ก็จะมีความเป็นไปได้จะอยู่ที่ประมาณสัก$1,499เนื่องจากปัจจุบันเนี่ย Apple ตั้งราคา iPhone รุ่น Pro กับ Pro Max ต่างกันประมาณสัก$100นะครับส่วน iPhone Ultra หรือว่า iPhone รุ่นจอพับอาจจะเปิดตัวในราคาเริ่มต้นประมาณสัก$2,000หากการคาดการณ์ของ The Wall Street Journal ถูกต้องนะครับ iPhone 18 Pro เนี่ยจะมีราคาเพิ่มขึ้นประมาณสัก$200-300เมื่อเทียบกับ iPhone 17 Pro Max ซึ่งถือว่าเป็นการปรับราคาครั้งใหญ่ที่สุดของ Apple เลยนะครับอย่างไรก็ตามครับตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นการประมาณการจากต้นทุนของสื่อเท่านั้นครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยรอดูกันนะครับในเดือนกันยายนปี 2026 นี้มาดูข่าวลือของ iPhone 18 ตัวมาตรฐานกันบ้างนะครับรายงานเผยว่า iPhone 18 ตัวมาตรฐานมาพร้อมแรม 12GB Apple เปิดตัว Siri AI นะครับมาพร้อมฟีเจอร์โมเดลที่ทรงพลังที่สุดสามารถประมวลผลบนอุปกรณ์ได้แต่ว่าฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยจะรองรับอุปกรณ์ที่ใช้แรม 12GB ขึ้นไปถ้าเป็น iPhone ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมี iPhone Air iPhone 17 Pro และก็ iPhone 17 Pro Max เท่านั้น iPhone 17 ตัวมาตรฐานเนี่ยใช้งานฟีเจอร์ตัวนี้ไม่ได้นะครับเหตุผลสำคัญนะครับที่ iPhone 17 ตัวมาตรฐานใช้งานฟีเจอร์เก่งๆของตัว Siri AI ไม่ได้เพราะว่า
ตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับแรม8 GB เท่านั้นแต่ว่าข้อจำกัดนี้รายงานเผยว่าจะไม่เกิดขึ้นกับตัว iPhone 18 ตัวมาตรฐานนะครับเพราะว่าตัวเครื่องอาจจะได้อัปเกรดแรมมาเป็น12 GB รายงานเผยว่า Apple ได้ขอให้ซัพพลายเออร์แรมนะครับเพิ่มการจัดหาชิป LPDDR5X สำหรับ iPhone รุ่นถัดไปรายงานเผยว่า Apple ยังคงจัดซื้อ Mobile DRAM นะครับจากผู้ผลิตหน่วยความจำรายใหญ่ที่สุด3รายของโลกได้แก่ Samsung SK Hynix แล้วก็ Micron ในราคาที่สูงกว่าระดับตลาดนะครับและ Apple อาจเจรจาเรื่องราคานะครับได้ดีกว่าซัพพลายเออร์เจ้าอื่นเพราะว่า Apple สั่งทีเนี่ยสั่งเยอะมากๆเลยหาก iPhone 18 ตัวมาตรฐานมาพร้อมกับแรม12 GB จริงก็เท่ากับว่าตัวแรมเนี่ยจะเท่ากับตัวรุ่น Pro เลยนะครับแต่ว่าคงเป็นไปได้แหละคือฟีเจอร์เก่งๆของ Siri AI เนี่ยต้องรองรับตัวเครื่องที่มีแรม12 GB ขึ้นไปถ้า iPhone 18 ตัวมาตรฐานที่เป็นรุ่นใหม่แล้วไม่รองรับเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่ iPhone 18 ตัวมาตรฐานจะได้แรม12 GBผู้ผลิตยืนยันนะครับ iPhone 18 ตัวมาตรฐานเลื่อนไปเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 Laken Precision นะครับเป็นซัพพลายเออร์ผลิตเลนส์กล้องของ iPhone รายหลักของ Apple นะครับได้เปิดเผยในที่ประชุมผู้ถือหุ้นว่า iPhone 18 ตัวมาตรฐานของ Apple นะครับคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 โดยอ้างอิงจากพันธมิตรในซัพพลายเชนของ Apple นะครับแต่ว่าดูเหมือนจะช่วยยืนยันข่าวลือในก่อนหน้านี้เราได้เห็นหลายข่าวลือนะครับว่า iPhone 18 ตัวมาตรฐานเนี่ยน่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 มากกว่าไม่น่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2026 นี้มาจากการปรับไทม์ไลน์การเปิดตัวของ Apple นั่นเองโดยปกติแล้ว Apple จะมีวงจรการเปิดตัวสมาร์ทโฟนแบบรายปีนะครับโดยจะเปิดตัว iPhone ซีรีส์เรือธงเนี่ยในช่วงปลายปีของแต่ละปีนั่นแหละซึ่งปกติแล้วมักจะเป็นในช่วงกลางเดือนกันยายนอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งนี้น่าจะเริ่มเปลี่ยนไปแหละตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2026 รายงานหลายฉบับเนี่ยระบุว่า iPhone 18 ตัวมาตรฐานนะครับจะเลื่อนไปเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 และในเดือนกันยายนปี 2026 นี้คาดว่าจะมี iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max แล้วก็ iPhone Ultra เท่านั้นนะครับที่จะเปิดตัวในการประชุมผู้ถือหุ้นของ Laken Precision นะครับประธานของเขาเนี่ยกล่าวว่าลูกค้ารายใหญ่ในสหรัฐนะครับได้เลื่อนการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกไปเป็นไตรมาส 1 ปี 2027 ส่งผลให้การจัดซื้อชิ้นส่วนเนี่ยเลื่อนออกไปเป็นในช่วงปลายปีและช่วยเพิ่มอัตราการใช้กำลังการผลิตของโรงงานได้เต็มที่นะครับในไตรมาสที่ 4 แม้ประธานบริษัทเขาไม่ได้ระบุชื่อลูกค้าของเขานะครับแต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงแหละที่จะเป็น iPhone เพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนกล้องให้กับ iPhone นั่นเองคำกล่าวดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาแทบจะไม่พูดเรื่องพวกนี้เลยแนวทางการแยกเปิดตัว iPhone ของ Apple เนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับรายงานเผยว่าจะช่วยให้ Apple สามารถบริหารจัดการทรัพยากรการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นขณะที่ไลน์อัพของสินค้าอย่าง iPhone เนี่ยจะเพิ่มเป็น6อุปกรณ์แทนที่จะเป็น5อุปกรณ์ตัวเดิมนะครับแล้วก็ช่วยรักษาโมเมนตัมของยอดขายได้ตลอดทั้งปีด้วยหากสรุปง่ายๆก็คือในช่วงปลายปีเนี่ย Apple จะเปิดตัว iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max และ iPhone Ultra ส่วนในช่วงต้นปี 2027 นะครับก็จะเปิดตัว iPhone 18 รุ่นมาตรฐาน iPhone 18e แล้วก็ iPhone Air รุ่นที่ 2 นั่นเองนะครับ iPhone Air รุ่นใหม่จะมาพร้อมกล้องหลัง 2 ตัวคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 Bloomberg รายงานข้อมูลว่า iPhone Air รุ่นที่ 2 นะครับจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 มาพร้อมกล้องหลัง 2 ตัวได้แก่กล้อง Wide แล้วก็กล้อง Ultra Wide เป็นการเพิ่มกล้อง Ultra Wide เข้ามาเพื่อตอบสนองผู้ใช้ที่ต้องการถ่ายภาพแบบมุมกว้างมากขึ้นรายงานเผยว่าตัวเครื่องเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการทดสอบผลิตขั้นสูงแล้วนะครับโดยดีไซน์โดยรวมเนี่ยยังคงเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าต่างกันแค่มีการเพิ่มเลนส์กล้องตัวที่ 2 เข้ามารายงานเผยว่า Apple ต้องการปรับปรุงให้ iPhone Air ตัวใหม่นะครับมีเวลาการใช้งานแบตเตอรี่ให้นานขึ้นทั้งการเพิ่มขนาดแบตเตอรี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของชิ้นส่วนภายในนะครับเนื่องจากดีไซน์คล้ายรุ่นเดิมนะครับพื้นที่ใส่แบตอาจจะไม่เพิ่มขึ้นมากนักก็อาจจะเน้นเรื่องของการใส่ชิปใหม่ที่เก่งมากขึ้นนั่นเองก่อนหน้านี้มีข่าวลือมาหลายครั้งนะครับว่า Apple ต้องการเพิ่มกล้องตัวที่ 2 ให้กับ iPhone Air เพื่อแก้ปัญหาที่ลูกค้าบ่นกันมากเกี่ยวกับรุ่นปัจจุบันนะครับคือการมีกล้องหลังเพียงแค่ตัวเดียวถ่ายรูปเนี่ยไม่ค่อยจุใจสักเท่าไหร่แน่นอนครับ iPhone Air รุ่นที่ 2 มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 มาพร้อมกับ iPhone 18 รุ่นมาตรฐานแล้วก็ iPhone 18e ส่วนจะเป็นอย่างไรเนี่ยรอดูกันต้นปีหน้านะครับนักปล่อยข่าวลือชี้ว่าข่าวลือเรื่องการเลื่อนเปิดตัว iPhone Ultra เป็นข่าวปลอมฟิกโฟคัสที่ท่านนะครับรายงานข้อมูลว่าข่าวเรื่องของการเลื่อนวันเปิดตัว iPhone Ultra เนี่ยเป็นเรื่องปลอมนะครับแล้วก็เป็นข่าวปลอมและข้อสงสัยว่าจะเลื่อนไปเปิดตัวปีหน้านั้นเป็นไปไม่ได้ครับมันไกลเกินไปซึ่งรายงานก่อนหน้านี้หลายๆรายงานนะครับเขาระบุว่า iPhone Ultra หรือว่า iPhone จอพับรุ่นแรกของ Apple อาจจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 18 Pro แล้วก็ iPhone 18 Pro Max ในช่วงปลายปี 2026 นี้ฟิกโฟคัสที่ท่านนะครับรายงานข้อมูลว่าแผนการเปิดตัวยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ iPhone Ultra เนี่ยอาจจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max แต่อาจขายช้ากว่าอย่างไรก็ตามก็มีรายงานมาหลายๆรายงานนะครับระบุว่า iPhone Ultra เนี่ยเจอปัญหาเรื่องของวิศวกรรมในการผลิตนะครับโดยก่อนหน้านี้อีสแตนดี้ท่านเนี่ยรายงานข้อมูลว่า iPhone Ultra ของ Apple ยังเจอปัญหาเรื่องความทนทานของกลไกบานพับและรายงานเผยว่า Apple เนี่ยได้แก้ไขปัญหาส่วนใหญ่ไปแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าปัญหาเหล่านี้จะกระทบกับกำหนดการเปิดตัวแล้วก็การเปิดขายหรือไม่
Apple เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นบริษัทที่เข้มงวดกับผลิตภัณฑ์ใหม่ค่อนข้างมากแต่ข้อกังวลอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับสเปคแล้วก็ความทนทานของบานพับอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ผิดปกติในช่วงการเปิดตัวบัคเกอร์เบนรายงานข้อมูลว่า iPhone Ultra อาจจะไม่ขายนะครับพร้อมกับ iPhone 18 Pro แล้วก็ iPhone 18 Pro Max ในเดือนกันยายนและทีมรองจากบาร์เคลย์นะครับชี้ว่า iPhone Ultra จะไม่จัดส่งจนกว่าจะถึงเดือนธันวาคมปี 2026จริงๆแล้ว Apple ก็เคยทำวิธีแบบนี้มาก่อนนะครับตอนที่เปิดตัว iPhone 8 iPhone 8 Plus แล้วก็ iPhone 10 ในปี 2027 โดย iPhone 8 แล้วก็8 Plus เนี่ยจำหน่ายนะครับในเดือนกันยายนปี 2017 ส่วน iPhone 10 เนี่ยเปิดขายนะครับในเดือนพฤศจิกายนปี 2017 ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า iPhone Ultra เนี่ยน่าจะมาทรงเดียวกันนั่นแหละมาดูข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวลือข้ามปีมีรายงานบอกว่า iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปีจะมี 2 ขนาดหน้าจอให้เลือกนะครับเปิดตัวคู่กับ iPhone Ultra 2 Bloomberg รายงานว่า Apple กำลังเร่งพัฒนา iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปีอยู่นะครับจะเปิดตัวในปีหน้าโดยตัวเครื่องจะมาพร้อมหน้าจอแบบจรดขอบนะครับกระจกโค้งลงทั้ง4ด้านเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์แทบไร้ขอบรายงานเผยว่า iPhone ครบรอบ 20 ปีตัวนี้จะมีให้เลือกอยู่ 2 ขนาดหน้าจอนะครับโดยขนาดตัวเครื่องเนี่ยจะใกล้เคียงกับ iPhone 18 Pro แล้วก็ iPhone 18 Pro Max ที่จะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนปี 2026 นี้โดย iPhone 18 Pro เนี่ยคาดว่าจะมีขนาดเท่ากับ iPhone 17 Pro มีหน้าจอ 6.3 นิ้วส่วน iPhone 18 Pro Max คาดว่าจะมีตัวเครื่องขนาดเท่ากับ iPhone 17 Pro Max คือหน้าจออยู่ที่ 6.9 นี้ดังนั้น iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปีนะครับที่มี 2 หน้าจอก็ได้เท่ากันนั่นแหละรายงานยังเผยว่า Apple วางแผนเปิดตัว iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปีนะครับพร้อมกับ iPhone Ultra รุ่นที่ 2 โดยทั้ง 3 เครื่องนะครับรายงานเผยว่าจะใช้ชิป A21 ที่ใช้เทคโนโลยี 2 นาโนเมตรนะครับเหมือนกันส่วน iPhone 19 นะครับก็อยู่ในแผนพัฒนาเช่นกันแต่ตัวเครื่องเนี่ยจะใช้ชิป A21 ที่ต่างออกไปนะครับคาดว่าจะเป็นชิปมาตรฐานเป็นชิปธรรมดาไม่ใช่ชิปรุ่นโปรนะครับส่วน iPhone 18 Pro และ iPhone 18 Pro Max ที่จะเปิดตัวในช่วงกันยายนปี 2026 นี้รายงานเผยว่าจะใช้ชิป A20 Pro นะครับที่ผลิตด้วยกระบวนการเทคโนโลยี 2 นาโนเมตรของ Apple เองถือเป็นการอัปเกรดโหนดครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะครับและเป็นการเปลี่ยนผ่านจากชิปเทคโนโลยี 3 นาโนเมตรมาเป็น 2 นาโนเมตรสำหรับ iPhoneส่วน iPhone 18 รุ่นมาตรฐานนะครับเหมือนกับข่าวที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะเลื่อนไปเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 โดยตัวเครื่องเนี่ยอาจใช้ชิป A20 ที่มีประสิทธิภาพต่ำกว่านะครับแต่ว่ายังคงผลิตด้วยกระบวนการ 2 นาโนเมตรเช่นเดียวกันส่วนจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราต้องดูตั้งแต่ในช่วงปลายปี 2026 นี้นะครับแต่ผมคิดว่าก็คงเป็นไปตามข่าวลือนั่นแหละแต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือช่วงปลายปีหน้านะครับที่ Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปีที่ถือว่าจะเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยนะครับจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้เป็นการอัปเดตข่าว Apple ประจำสัปดาห์อัปเดตวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2569 นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับสามารถไปดูข่าวเพิ่มเติมได้ที่ Facebook iMod รวมถึงเว็บไซต์ iPhonemod.net ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iMod ของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้น iMod ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ